ลูกบิดตัวไปมาร้องเสียงเป็นแพะเป็นแกะมีเสียงคลืดคลาดในลำคอจะต้องแก้ยังไงสวัสดีค่ะพบกับพี่กันนมแม่ค่ะคุณแม่หลายท่านกำลังประสบปัญหาภาวะลูกได้รับน้ำนมมากเกินไปหรือที่เรียกว่า overfeeding ค่ะไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงเพราะลูกของเรานะคะร้องกินตลอดเวลาค่ะในคลิปนี้ค่ะพี่กันนะคะจะมาบอกถึงวิธีการแก้ไขปัญหาภาวะ overfeeding หรือลูกได้รับน้ำนมเกินค่ะก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กันและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กันนะคะภาวะ overfeeding หรือภาวะที่ลูกได้รับน้ำนมเกินนะคะเกิดได้ทั้งในเด็กที่กินนมแม่จากเต้าและในเด็กที่กินนมผงค่ะโดยอาการแสดงนะคะที่บ่งบอกว่าลูกมีปัญหาของ overfeeding นะคะก็คือลูกน้อยของเรานะคะจะมีการบิดตัวไปมาบิดหน้าดำหน้าแดงบางครั้งก็จะมีเสียงเอียดอาดคล้ายกับตูฝืดค่ะโดยอาการบิดตัวนี้นะคะก็สังเกตว่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่ลูกน้อยกินนมไปค่ะอาการที่2นะคะลูกจะมีส่งเสียงร้องเป็นแพะเป็นแกะแอะนะคะอาการที่3ค่ะลูกอาจจะมีเสียงคลืดคลาดในลำคอเนื่องจากการกินนมมากเกินไปทำให้ร้นในลำคอค่ะอาการที่4ลูกจะแหวะนมอาเจียนนมบ่อยอาการที่5ค่ะลูกจะมีพุงกลางเป็นน้ำเต้าตลอดเวลานอกจากอาการที่พี่กันกล่าวไปแล้วนะคะในเด็กที่มีปัญหาเรื่องของ overfeeding หรือได้รับน้ำนมมากเกินไปบางรายค่ะจะพบว่าลูกมีน้ำหนักขึ้นมากกว่าเดือนละ1กิโลกรัมค่ะถ้าลูกใครน้ำหนักขึ้นเดือนละ1กิโลกรัมร่วมกับมีอาการดังกล่าวข้างต้นให้สันนิษฐานได้เลยค่ะว่าลูกมีอาการ overfeeding ค่ะและภาวะนมเกินหรือ overfeeding จะส่งผลเสียอะไรกับลูกนะคะในระยะสั้นค่ะเราก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าลูกของเรานะคะไม่สบายตัวร้องโยเยร้องกวนค่ะเนื่องจากแน่นอึดอัดท้องเกิดปัญหากรดไหลย้อนอาเจียนนมแหวะนมบ่อยจนทำให้ทางเดินอาหารเป็นแผลได้และในทารกที่กินนมผงและกินนมมากเกินไปก็จะส่งผลให้น้องนะคะเป็นโรคอ้วนในอนาคตค่ะนอกจากนี้นะคะในการที่ลูกมีอาการแสดงบ่งบอกว่า overfeeding นั้นบางครั้งคุณแม่ไม่ทราบว่าลูกได้รับน้ำนมมากเกินไปอาจจะพาลูกน้อยนะคะไปหาสาเหตุค่ะว่าอาการที่ลูกเป็นนั้นเกิดจากอะไรค่ะทำให้ได้รับการรักษาโดยไม่จำเป็นค่ะเช่นนะคะการที่ลูกได้รับนมเกินและมีเสียงคลืดคลาดในลำคอค่ะทำให้คุณแม่นะคะก็คิดว่าลูกเป็นหวัดนะคะหรือบางครั้งก็คิดว่าลูกแพ้นมวัวค่ะก็พาลูกไปหาหมอนะคะเกิดการงดเข้มงดอาหารงดนมวัวต่างๆนานาค่ะแต่ทำให้น้ำนมแม่นะคะคุณภาพลดน้อยลงไปค่ะแล้วก็เป็นการงดอาหารโดยไม่จำเป็นบ่อยครั้งก็อาจจะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อเนื่องจากคิดว่าลูกเป็นหวัดมีเสมหะในคอค่ะทำให้ลูกนะคะก็อาจจะเกิดการดื้อยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อได้ค่ะพอทราบผลเสียกันไปแล้วคุณแม่ก็อาจจะอยากให้พี่กันนะคะแนะนำวิธีการแก้ไขค่ะสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหา overfeeding นะคะหลักสำคัญในการแก้ไขก็คือการควบคุมไม่ให้ลูกกินนมมากเกินไปนั่นเองค่ะวิธีการแรกนะคะคุณแม่จะต้องประเมินให้ได้ว่าอาการที่ลูกร้องไห้นั้นเป็นอาการที่ลูกหิวนมหรือร้องไห้จากสาเหตุอื่นค่ะเพราะบ่อยครั้งบางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่ทราบว่าลูกร้องไห้จากอะไรนะคะก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยให้ลูกกินนมค่ะทำให้ลูกได้รับน้ำนมมากเกินไปค่ะซึ่งสาเหตุที่ทำให้ลูกร้องไห้นั้นจริงๆแล้วมีหลายสาเหตุนะคะการฉี่การปวดฉี่ปวดอึการไม่สบายตัวการหนาวไปร้อนไปอาการเรียกร้องความสนใจนะคะอยากอยู่กับคุณแม่อยากให้คุณแม่อุ้มกอดเนื่องจากว่าลูกกำลังปรับตัวสู่สิ่งแวดล้อมภายนอกค่ะทีนี้คุณแม่จะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าลูกอิ่มแล้วไม่ได้ร้องจากการหิวนมนะคะพี่กันก็มีเทคนิคค่ะในการประเมินค่ะถ้าลูกคุณแม่เพิ่งกินนมไปนะคะไม่ถึง1ชั่วโมงค่ะแล้วก็ยังมีพุงกลางเป็นน้ำเต้าอยู่ค่ะสะอึกบ่อยนะคะอันนี้นะคะเป็นอาการบ่งบอกว่าลูกของเรานะคะยังอิ่มอยู่ค่ะไม่ใช่ร้องไห้จากการหิวค่ะวิธีการที่2ค่ะใช้วิธีการเบี่ยงเบนความสนใจค่ะโดยนะคะการเบี่ยงเบนความสนใจที่ได้ผลดีที่สุดค่ะการอุ้มลูกน้อยเดินนั่นเองค่ะคุณแม่อาจจะมีตัวช่วยนะคะเป้แขว่งรถโยกรถเข็นนะคะเป้อุ้มค่ะโดยการอุ้มหรือว่าพาเดินนะคะไปดูสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบบ้านค่ะหรืออาจจะหลอกล่อด้วยของเล่นที่น่าสนใจมีเสียงดังนะคะและวิธีการที่3นะคะถ้าเบี่ยงเบนความสนใจแล้วเอาไม่อยู่จริงๆนะคะจะทำอย่างไรนะคะกรณีที่น้องดูดเต้านมแม่นะคะการแก้ปัญหาโดยการปั๊มนมใส่ขวดเพื่อรู้ปริมาณที่แน่นอนไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องค่ะให้เรานะคะแก้ปัญหาโดยการให้ลูกกินนมเต้าใดเต้าหนึ่งให้หมดก่อนนะคะถ้าลูกยังอยากร้องขอดูดอีกนะคะเบี่ยงเบนความสนใจไม่สำเร็จนะคะคุณแม่นะคะก็ต้องให้ลูกดูดนม
ข้างที่ลูกเพิ่งดูดไปนะคะหรือข้างที่เกลี้ยงเต้าไปแล้วเพื่อลูกจะได้รับปริมาณน้ำนมน้อยๆค่ะแต่ถ้าเกิดแม่เป็นคนน้ำนมเยอะนะคะแล้วน้ำนมคัดเต้าแล้วก็ให้คุณแม่ปั๊มออกก่อนหรือบีบน้ำนมออกก่อนที่จะให้ลูกดูดค่ะส่วนในกรณีทารกนะคะที่กินนมแม่จากขวดหรือกินนมชงนะคะวิธีการช่วยที่ดีที่สุดก็คือการใช้จุกหลอกค่ะโดยจุกหลอกนี้นะคะเราจะเริ่มใช้หลังจากที่ลูกอายุ1 เดือนไปแล้วและก็เลิกก่อนอายุ1 ปีนะคะเพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดผลเสียตามมาค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคลิปนะคะการแก้ไขปัญหา overfitting นะคะสุดท้ายค่ะการที่ลูกประสบปัญหา overfeeding หรือว่าการที่ลูกร้องกินนะคะอยากให้เราอุ้มตลอดเวลานั้นอาการแบบนี้นะคะส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 3-4 เดือนค่ะถ้าลูกของเราโตขึ้นปรับตัวสู่สิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นสนใจสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นเราจะเบี่ยงเบนความสนใจได้ง่ายค่ะแม่ก็จะรู้สึกว่าลูกเลี้ยงง่ายแล้วก็ผ่อนคลายขึ้นค่ะถ้าชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ